วัสดีค่ะ Open House EP นี้นะคะกวางพาทุกคนมาที่ The Celine Hotel Riverside Bangkok ค่ะในย่านเจริญกรุงนะที่เห็นอยู่ทางด้านหลังนี้นะคะเป็นคุ้งแม่น้ำเจ้าพระยาใช่ไหมที่เวลาที่ใครที่มาเที่ยวกรุงเทพเนี่ยก็ต้องมาล่องเรือที่แม่น้ำเจ้าพระยาหรือว่ามาทานข้าวติดแม่น้ำก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเช็คลิสต์สำหรับนักท่องเที่ยวนะคะที่นี่เนี่ยนอกจากที่จะมีห้องพักและ Facility ที่ครบครันแล้วเนี่ยนะคะเรื่องของดีไซน์ทั้ง Exterior แล้วก็ Interior ก็น่าสนใจไม่แพ้กันวันนี้เราพูดคุยกับคุณก้อยโอนเนอร์ของที่นี่กันนะคะสวัสดีค่ะคุณก้อยสวัสดีค่ะโอ้สวยมากค่ะคุณก้อยที่นี่ขอบคุณค่ะคือกวางคิดว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยการหาที่ดินติดแม่น้ำแบบนี้มันยากมากนะคุณก้อยก่อนหน้านี้ที่นี่เป็นอะไรมาก่อนเหรอคะเป็นโกดังข้าวมาก่อนนะคะแต่ก็ล้างมานานมากแล้วอะค่ะที่นี่เปิดมานานเนี่ยค่ะปีนิดๆอะค่ะคุณก้อยรบกวนเล่าคอนเซปต์ของตัว exterior ของตัวอาคารนิดนึงนะคะที่แปลงนี้ค่ะบอกก่อนมันเป็นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าแนวยาวเนาะเราก็เลยสร้างในคอนเซปต์ที่ว่ามองให้มันเป็นเหมือนภาพที่เป็นครูซชิปอะค่ะมองเข้าไปตรงนี้เวลาเรามองณจุดนี้ใช่ไหมคะเราจะมองเหมือนเราอยู่ในท้องเรือสำราญอะที่ว่ามองเข้าไปแล้วมันเห็นแบบโถงทั้งหมดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็เลยเหมือนว่าใส่ฟังก์ชันเข้าไปว่าในชั้น1ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นฟ a c i l i t y ของลูกค้าที่แบบเป็นร้านอาหารที่สามารถหลากหลายมากมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ชั้น2ขึ้นไปก็จะเป็นห้องพักเงี้ยค่ะมีตัว3อาคารนี่กันใช่ไหมคะ A B C ที่ล้อมอยู่แบ่งเป็น3อาคารจะได้มีความแตกต่างลูกค้าจะได้รู้สึกไม่เบื่อมาแล้วก็มีตึก A ตึก B ตึก C อะไรอย่างเงี้ยค่ะตึก A แล้วก็จะเป็นสไตล์โคโลเนียลที่แบบเฟสด้านหน้าแม่น้ำนะคะใช่เพราะว่าหน้าแม่น้ำเราเหมือนว่าจำลองเหมือนแบบสมัยร.5 อย่างเงี้ยที่แบบมันเป็นยุคที่แบบตึกที่เป็นโคโลเนียลเป็นวังอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยฟาสาดด้านหน้าจะเป็นสไตล์โคโลเนียลแล้วก็พอมาด้านในเนี่ยจะเป็นโมเดิร์นคลาสสิกอะค่ะซึ่งแบบเอามาประยุกต์อีกทีนึงซึ่งมันจะได้อยู่ได้ร่วมสมัยfirst impression แรกอะก็รู้สึกว่ามัน contemporary นะแต่มันก็มีความรู้สึกว่ามีความเป็นไทยซ่อนอยู่เหมือนกันเห็นบอกว่าตอนแรกที่มาดูที่มีเรื่องของฮวงจุ้ยอะไรอย่างเงี้ยใช่คือตั้งแต่ซื้อที่แล้วก็เลยสินแสมาดูนะคะฮวงจุ้ยดูก็คือหน้าแม่น้ำเนี่ยเราเป็นเหมือนแบบโค้งน้ำเจ้าพระยาที่มันรับพลังจะเห็นคอนโดข้างหน้า2อันใหญ่ๆอย่างเงี้ยสินแสเขาบอกว่ามันเหมือนยักษ์ที่แบบว่ารับพลังอย่างเงี้ยตึกคอนโด2อันตรงเนี้ยเป็นแบบจุดที่แบบถือยักษ์เขากำไว้แล้วก็พวกพลังทั้งหลายพลังมาที่เราตรงนี้เห็นแล้วเมื่อกี้กวางอยู่ที่ห้องข้างบนที่เป็นรูฟท็อปตรงตัวห้องซิก้าเนาะเห็นพอดีว่ามีตึก2ข้างนะคะโอเคคุณก้อยคะตอนนี้ร้อนมากค่ะอากาศตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราเข้าไปคุยกันที่ห้องอาหารกันเลยนะคะค่ะเชิญเลยนาวาเลยค่ะห้องอาหารนี้เป็นอาหารไทยใช่ไหมคุณก้อยใช่ค่ะนาวาเป็นร้านอาหารไทยค่ะก็คือเราเสิร์ฟอาหารเช้าคือบุฟเฟ่ต์เบรคฟาสต์ตั้งแต่เช้าใช่ไหมคะแล้วก็ตอนกลางวันตอนเย็นก็เป็นอะลาคาร์ทค่ะเข้ามาในนี้แล้วก็เห็นแบบมีไม้เยอะมากเลยอันนี้มีที่มาของไม้อันนี้ด้วยไหมคะใช่ค่ะคือไม้ทั้งหมดเนี่ยเป็นไม้สักนะคะที่เราขุดเจอตอนที่เราก่อสร้างโครงการนี้ก็คือขุดลงไปใต้ดินประมาณแบบ2ชั้นอะไรเงี้ยแล้วเจอไม้สักที่เป็นแบบเขาทำเป็นโครงสร้างของตึกสมัยก่อนนะคะที่เป็นโกดังสมัยก่อนเนี่ยมันก็จะมีไม้สักเต็มไปหมดเลยแล้วก็ขุดเจอเป็นแบบเป็นท่อนซุงใหญ่ๆประมาณแบบเท่านี้โอบคนโอบอย่างเงี้ยยาว30กว่าเมตรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เอาขึ้นมาแล้วก็เอามาทำเป็นเสาของตรงศาลาเนี่ยนะคะแล้วก็ที่เหลือก็เอามาแปรรูปเป็นแผ่นๆในร้านอาหารทั้งหมดเนี่ยค่ะในนี้เนี่ยเห็นบอกว่าคอนเซ็ปต์เราเหมือนจะแบบชื่อเนี่ยก็คือนาวาก็คือน้ำเนาะแล้วข้างในเราก็เหมือนอยู่ใต้เหมือนแบบเป็นเรือเปรียบเสมือนเป็นเรือไม้ซึ่งจะเห็นว่าตกแต่งอย่างเงี้ยจะเป็นท้องเรือเหมือนเราอยู่ใต้ท้องเรือเราอยู่ใต้ท้องเรือนะเพราะว่าใต้ท้องเรือมันก็จะเก็บข้าวเก็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเดิมเป็นโกดังข้าวก็เก็บข้าวอะไรอย่างเงี้ยอย่างเมื่อกี้ที่คุณก้อยบอกว่าอย่างถ้าแขกที่มาพักเนี่ยมีไลน์เบรคฟาสต์ทานข้าวเสร็จตรงนี้ปุ๊บ 11 โมงลงเรือตรงนี้ได้อีกใช่ไหมคะใช่จริงๆเรามีเรือไล่ตั้งแต่10 โมงแบบทุกชั่วโมงออกไปท่าตากสินแล้วก็ไอคอนนะคะวนอย่างเงี้ยทุกชั่วโมงเลยค่ะแล้วก็มีเรือนำเที่ยวด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะลูกค้าก็สามารถจอง
เรือเพื่อจะแบบล่องแม่น้ำเจ้าพระยาได้5 โมงเย็นคนก็จะมาเดินเล่นตรงเนี้ยเยอะมากตรงหน้าเทอร์เรสนะคะแล้วก็บางคนก็พาน้องหมาอะไรเงี้ยมาด้วยมาจูงเดินเล่นแล้วก็มานั่งทานในโซนตรงนี้ได้ด้วย เพราะว่าของเรามีโซนที่เป็น pet friendly ด้วย ใช่ร้านอาหารเราก็จัดโซนนิ่งว่าตรงนี้น้องหมาเข้าได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเค แล้วก็ห้องพักก็มีที่น้องหมาพักได้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จัดโซนนิ่งเฉพาะพักน้องหมาเลย8 ห้องซึ่งแยกลิฟต์แล้วก็แยกโซนต่างหากเลยที่ไม่สามารถเดินไปโซนไหนได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งคนแพ้ก็จะไม่ต้องกลัวว่าจะแพ้ขนหมาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราแยกโซนให้เรียบร้อยคนที่เขารักมากๆเขาก็รักเนอะแต่คนที่เขาคอนเซิร์นเรื่องนี้ก็มีเพราะฉะนั้นเราแยกให้เลย ห้องพักทั้งหมดเรามี9 type นะคะเราวางคอนเซปต์ตั้งแต่เริ่มออกแบบแล้วว่าเราอยากให้เป็น journey of dreams ลูกค้าจะได้มี experience ที่แตกต่างในการเข้ามาพักนะคะ อยากชมห้องพักกันแล้วเดี๋ยวรบกวนคุณก้อยพาชมในห้องพักหน่อยนะคะ ได้เลยค่ะยินดีค่ะเดี๋ยวพาไปดู residential suite นะคะค่ะ ตอนนี้คุณก้อยกำลังพาไปห้องพักนะคะแต่ว่าตรงนี้เห็นว่ามีเป็นเหมือนแบบดีไซน์คอน เป็น เซ็ปต์ กิมมิกอะค่ะว่าแบบถ้าลูกค้าเช็คอินตึกนั้นแล้วจะเดินผ่านมาเนี่ยก็เหมือนเข้าอุโมงค์แล้วเปิดมาก็จะแบบโอ้ว้าวแบบออกที่โล่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเห็นวิวสระว่ายน้ำใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปถึงแม่น้ำได้เลยก็จะเดินผ่านธรรมะเขม็ดก็ได้ก็จะรู้สึกหอมอะไรอย่างเงี้ย เรา ค่ะ เลยเข้ามารู้สึกอุ้ยหอมจังเลยเพราะว่าผ่านขบักเขมรตรงนี้นะคะ ใช่แล้วเราก็เนี่ยเอาร้านดินทาโร่ไอติมเจ้าดังมาเปิดที่นี่ด้วย ไม่ต้องไปต่อแถวที่อื่นมาทานที่นี่ได้เลย อย่างที่บอกไปนะว่าคุณก้อยพยายามจะให้เหมือนแบบเราอะเฟซฟิลมาข้างในให้มาแบบมองที่ตรงนี้ ตรงนี้ก็เลยเหมือนทำเป็นสระขนาดใหญ่เลย ใช่ค่ะเป็นสระแบบ25 เมตรที่แบบว่ายแบบออกกำลังกายได้เลย แล้วก็มีทั้งสระตื้นสระอะไรเนี่ยรอบๆให้เด็กเล่นได้ค่ะแล้วก็มีสระนวดหลังตรงข้างหน้าด้วย พอช่วงแบบบ่ายๆลูกค้าก็จะมาชิลๆตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะชิลๆ ถ้าเย็นจะร่มกว่านี้แล้วเหรอ ใช่ค่ะพอดีตอนเที่ยงแล้วแดดเต็มสระเลย แต่ไม่เป็นไรดูแขกยังแฮปปี้กันอยู่นะคะข้างๆก็จะเป็นโซนร้านอาหารที่คุณก้อยบอก ใช่ก็เหมือนแบบชิลๆเล่นน้ำไปแล้วก็มากินขนมกินครัวซองอะไรเงี้ยแล้วก็มีบาร์น้ำตรงนี้ด้วยอะค่ะเป็นบริกซ์มินิบาร์ค่ะ เห็นบอกว่ากลางคืนเนี่ยเราก็จะมีแบบว่าเล่นไลติ้งอะไรอย่างเงี้ยด้วยใช่ไหมคะ ใช่สระนี้เราใส่ไลติ้งรอบขอบสระทั้งหมดเลยอะค่ะมันก็จะเปลี่ยนสีได้เป็น10 สีเลยนะคะเปิดทุกเย็นเลยค่ะค่ะค่ะแล้วนี่ก็ห้อง presidential suite นะคะ โอ้ใหญ่เลยนะคะคุณก้อย ค่ะก็ห้องนี้ก็จะฟังก์ชันครบเลยนะคะมีส่วนของ living ค่ะ แล้วก็มีส่วนรับประทานอาหารมีครัวที่ทำครัวได้จริงเลยแล้วก็มีซิงค์มีเตามีตู้เย็นใหญ่มีไมโครเวฟแล้วก็มีอุปกรณ์คิทเช่นเน็ตครบเลยค่ะ ถ้ามาเป็นครอบครัวใหญ่เนี่ยเราสามารถคอนเน็กไปอีกห้องหนึ่งได้ตรงนี้ด้วยใช่ไหมคะ ใช่ค่ะเปิด connect ได้ค่ะ อืม พ่อแม่ลูกได้เลย อย่างที่คุณก้อยบอกไปตั้งแต่แรกนะว่าแต่ละตึกแต่ละห้องพักเนี่ยคอนเซ็ปต์จะแตกต่างกันออกไปกวางเห็นวอลเปเปอร์อันนี้ไม่เคยเห็นมาก่อนค่ะ ใช่ก็จะเป็นสัตว์ในจินตนาการที่ศิลปินเขาสร้างสรรค์ขึ้นมานะคะ อย่างห้องนี้เป็นห้องที่คุณณัฐพลวิชัยรัตน์เป็นคนวาดขึ้นมาค่ะเป็นเนี่ยม้าน้ำผสมผีเสื้อเนี่ยก็จะมีฝูงผีเสื้อจูงปลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะแบบเหมือนอยู่ในท้องฟ้าแต่ว่าเป็นสัตว์ในจินตนาการทั้งนั้นเลยนะสวยงามค่ะเหมือนกับตรงนี้ด้วยใช่ไหมคะตัวภาพวาดอันนี้ส่วนอันนี้ก็จะเป็นของคุณโต๊ดปัญญวัฒน์พิทักษ์สวรรณนะคะอันนี้แกก็วาดเป็นกวางในจินตนาการขึ้นมาศิลปินแต่ละท่านคือผู้มีชื่อเสียงทั้งนั้นเลยนะคะค่ะตรงนี้ก็คือ walk in closet นะคะโอ้ใหญ่เลย ใช่เราจะมี slim casual ให้นะคะอันนี้ซึ่งลูกค้าสามารถใส่แบบนอนก็ได้หรือว่าใส่เดินเล่นในโครงการก็ได้ไม่ต้องเขินเป็นทั้งเสื้อแล้วก็มีกางเกงใช่มีเสื้อแล้วก็กางเกงเป็นของผู้หญิงผู้ชายคนละไซส์ค่ะลูกค้าก็ใส่ลงไปทานข้าวกันในห้องนี้เนี่ยนั่งแต่งตัวแต่งหน้าก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เรามีสตีมไอรอนอยู่ตรงนี้เป็นแบบนี้นะใช่เป็นแบบมือไม่ใช่แบบนี้แล้วนะไม่ใช่แบบนี้โอ้ห้องนี้คือแบบเป็นพื้นที่ที่แขวนเสื้อผ้าได้เยอะมากคือไม่ใช่แค่ตู้เสื้อผ้ามันคือ walk in closet แบบจริงๆเลยใช่ค่ะสำหรับคุณผู้หญิงพร็อพเยอะเสื้อผ้าของเยอะ
ค่ะนี่ก็ห้องนอนนะคะเทควิวแม่น้ำเต็มๆเลยอะค่ะ แม่น้ำเต็มจริง หัวเตียงก็จะเป็นภาพของศิลปินเนี่ยค่ะจะได้นอนหลับฝันดี ๆ ก็เป็นลายที่เราจากข้างนอกเข้ามาข้างในเหมือนกันใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ อืม เป็นธีมของศิลปินท่านนี้เลย กวางเห็นอีกอย่างหนึ่งนะคะคุณก้อย น้องวูปปี้เหรอคะ ชื่อเต็มมันคือ Whopper Tinger เพราะว่ามันเป็นสัตว์ในนิยายจริงๆ ชื่อ ให้เดานะ มีกระต่ายปะคะ ใช่ แล้วก็มีข่าวกวาง แล้วก็มีเป็นปีกด้วย ใช่ตัวเป็นนก เป็นนก แก้วค่ะ ตัวนี้จะอยู่ในหัวเตียงของตึกซีนะคะ อืม เราก็เลยแบบว่ามันน่ารักมากเราก็เลยเอาเป็นแล้วผลิตได้ ก็เลยเอามาเป็นสัตว์ที่เป็นมาสคอตของโรงแรมวางให้ทุกห้องอย่างเงี้ยค่ะ น่ารักจังเลยค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งของห้องน้ำที่ใหญ่มากคุณก้อย ค่ะใช่สามารถนอนอ่างไปแล้วก็เทควิวแม่น้ำเจ้าพระยาไปได้เลยชิลๆนะคะ ชิลมากตรงนี้นะคะ ใช้ผลิตภัณฑ์ของหารทุกห้องเลยค่ะ อืม ที่โครงการ แล้วก็มีวอชเลตทุกห้องด้วย อือหือ แล้วก็เนี่ยเราก็คอลแลบกับ PDM ที่เป็นผลิตภัณฑ์ของคนไทยด้วยนะคะ อ๋อโอเคอย่างที่บอกไปแล้วมีแบบ ใช่ คอลแลบกับหลาย ๆ แบรนด์เนาะ ใช่ แล้วเนี่ยขวดน้ำเราก็จะเป็นนี่ที่ศิลปินออกแบบให้ค่ะ ลายตรงนี้ สองลายไม่เหมือนกัน อืม พีซกับเฮอร์ อืม ค่ะ แล้วก็ขวดพลาสติกก็เป็นรีไซเคิล100%นะคะ อืมตอนนี้เรื่องของพลังงานสะอาดเนาะก็ ใช่ เป็นเรื่องที่หลาย ๆ โรงแรมให้ความสำคัญแบบ green living อะไรอย่างนี้เนาะที่นี่นะคะอย่างที่บอกว่ามีทั้งห้องพักใช่ไหมคะมี facility ร้านอาหารคาเฟ่เรายังไม่ได้พาไปดูเรื่องของ wellness กันเลยนะคะที่นี่ยังมีทั้งสปาแล้วก็มี aqua therapy pool ที่อยู่บน rooftop ด้วยเดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันที่คาเฟ่การเวลาถึงเรื่อง wellness กันค่ะ ที่นี่ก็มีทั้งสปาแล้วก็มี aqua therapy pool ด้วยใช่ไหมคะ ใช่ค่ะสปาเราจะเป็นหาร Heritage Spa นะคะ เป็น ค่ะ ตัวท็อปสุดของหารเลย ในธีมการออกแบบนะคะ เราก็จะเป็นเหมือนเอาความเป็น natural มาผสมกับ phenomenon นั่นนะคะ ซึ่งในห้องนวดหรือตรงตกแต่งด้านล็อบบี้ต้อนรับนะคะ มันจะเป็นเหมือนเป็นหินงอกหินย้อยอยู่ในถ้ำเหมือนตอนนวดก็เหมือนนวดอยู่ในถ้ำที่มีหินงอกหินย้อยมันจะรู้สึกคามสงบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ด้วยแบบว่าสีแนว natural แนวแบบสีไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ตัดกับตัวที่เป็นหินงอกหินย้อยก็จะเป็นแนวแบบใสๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม้ที่เราใช้ก็ที่บอกไม้จากโครงการนั่นแหละ ที่บอกขุดเจอ ขุดเจอ ขึ้นมา ค่ะ ใช้ในตรงนี้ได้ด้วยนะคะ ก็รู้สึกถึงแบบอยู่ท่ามกลางธรรมชาติแล้วก็สปาไปด้วยเนาะแล้วในส่วนของ aqua therapy pool ของเราเนี่ยคุณก็ให้ไปอยู่บน rooftop เลยอันนี้เรามีเหตุผลด้วยนะ เพราะว่าเราอยากให้ไม่เหมือนคนอื่นด้วยอ่ะไอตัว aqua therapy เนี่ยมันที่อื่นอาจจะมีแต่ว่าของเราเนี่ยมันอยู่รูฟท็อปมันก็จะได้บรรยากาศได้แบบวิวแม่น้ำ City view ด้วยอะไร นะ อย่า คะ งนี้ด้วย ค่ะแล้วก็ตัวบ่อของเราเนี่ยจะเป็นบ่อที่มีถึง9 station ก็คือนวดตั้งแต่ฝ่าเท้ามาไล่มาตะตุ่มขาเขินเอวหลังมาจนถึงคอเลยค่ะแล้วก็มันจะเป็นเจอร์นี่ของการนวดอะค่ะ ค่ะ นวดไล่ไปเรื่อยๆ จนจบจนถึงคอแล้วก็เป็นแบบวิชชี่ชาวเวอร์แบบนวดทั้งตัวอีกทีหนึ่ง อ๋อ แล้วก็บ่อแล้วก็มีทั้งบ่อองศาธรรมดา แล้วก็บ่อน้ำร้อนที่เป็นเหมือนออนเซ็นด้วย ที่แบบตอนจบก็ไปนวดอยู่ในออนเซ็นสบายๆได้อะไรอย่างเงี้ย ตัวไฮไลท์ของตัวaqua therapy เนี่ยมันคือตัวหัวที่เขาจะปล่อยแรงดันของน้ำออกมาพอเข้าใจถูกไหมคะ ใช่ ซึ่งไอ้หัวเนี่ยมันจะไม่เหมือนหัวที่นวดตามสระว่ายน้ำทั่วไปนะคะ มันจะเป็นหัวเฉพาะของตัวนวดนี้เลยมันแรงดันมันจะสูงมาก เพราะฉะนั้นเวลานวดในแต่ละสเตชันเนี่ยก็เลยจะกำหนดว่าครั้งหนึ่งไม่เกิน 3-5 นาที เพราะว่าถ้าเกินจากนั้นเนี่ยมันจะแดงแล้วมันจะเจ็บแล้ว ก็จะเจ็บแล้ว ใช่เพราะมันจะเหมือนเรานวดด้วยมือคนอย่างเงี้ยแต่เนี่ยมันคือนวดด้วยน้ำอ่ะเพราะฉะนั้นมันต้องแรงดันแบบสูงมากๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พอนวดครบทุกสเตชันมันก็จะผ่อนคลายทั้งตัว ถ้ามานวดตอนคืนเนี่ยก็จะได้แสงสีทำให้เรารีแลกซ์ยิ่งขึ้น เพราะว่าเราจะมีธีมแสงสีประมาณ16 สีด้วยกันนะคะ อ๋อ lighting ที่ ไล ปู ติ้ง ของเรา ที่ผูใช่ มันจะมีบ่อนอกบ่อในสีคนละสีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็สีมันก็จะสลับไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ มันจะช่วยให้เราคลามลงมาอีกค่ะ ก็คือแค่ฟังก็รู้สึกรีแลกซ์แล้วค่ะวันนี้ที่มาที่นี่นะคะ The Celine Hotel Riverside Bangkok รู้สึกสนุกมากๆเลยค่ะคุณก้อยมาถึงนะก็มีทั้งคาเฟ่เนาะมีฟ a ซิลิตี้ต่างๆ มีทั้งเรื่องของ wellness แล้วก็มีห้องพักด้วยสำหรับคนกรุงเทพเนาะถ้าดูอยู่หรือคนไทยมา staycation ก็ได้ใช่ไหมคะใช่ไหม ได้ค่ะ ที่นี่บรรยากาศจะเหมือนรีสอร์ทอะนะคะ ซึ่งคนไทยอะมาพัก
เยอะพอสมควรเลยโดยเฉพาะช่วงแบบวีคเอนหรือว่าศุกร์เสาร์อะไรอย่างเงี้ยก็จะพาครอบครัวมาพักมาเล่นน้ำมาแบบ enjoy facility ซึ่งสามารถใช้ได้ตั้งแต่เช้ายันกลางคืนเลยแล้วก็ไปล่องเรือต่อได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เชิญมา staycation ที่นี่ได้ครับจะเป็น experience ที่แตกต่างจากที่เคยพักกันมาแล้วถ้าใครที่ชมอยู่นะคะอยากจะหาข้อมูลเพิ่มเติมของที่เดอะสลินที่นี่อะค่ะเราเข้าไปที่เว็บไซต์ได้ค่ะเว็บไซต์หรือว่าคุยกับเราทาง Line แอดก็ได้นะคะมีคนตอบตลอดโอเคแล้วถ้าใครที่ดู Open House อยู่คุณค่อยมีโปรโมชั่นอะไรฝากไหมคะมาแล้วบอกว่ามาจากรายการนี้เดี๋ยวให้ส่วนลดที่ร้านนาวานะคะแล้วก็ที่สปาค่ะโอเคเข้าไปหาข้อมูลกันได้นะคะหรือว่าทักมาที่ Line แอดกันได้นะคะวันนี้ขอบคุณคุณก้อยมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะสวยมากๆค่ะที่นี่นะคะแล้วก็อย่าลืมมาพักกันได้นะคะวันนี้ Open House ต้องลาทุกคนไปก่อนแล้วนะคะ EP หน้าเราจะพากันไปที่ไหนกลับมาติดตามชมกันสวัสดีค่ะฟาสาดของตึกนี้เรามีที่มาที่ไปด้วยใช่ไหมคะใช่ค่ะเพราะว่าเราตั้งใจสร้างให้3ตึกไม่เหมือนกันตึกแรกเนี่ยจะเป็นฟาสาดร.5 ใช่ไหมคะโคโลเนียลตึกกลางก็จะร่วมสมัยขึ้นมาหน่อยแต่ตึกเนี้ยตั้งใจให้มันเป็นฟาสาดโมเดิร์นตัดครอบตึกไปเลยตรงเนี้ยค่ะโมเดิร์นสุดๆเลยโมเดิร์นสุดๆเลยซึ่งเราต้องใช้ทีมไลติ้งช่วยกันออกแบบดีไซน์แล้วก็ทีมให้ศิลปินช่วยออกแบบด้วยนะคะฟาสาดนี้ว่าจะออกมาเป็นแพทเทิร์นแบบไหนในการทำสาดไฟหรือว่าตัวช่องเจาะจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยคือร่วมกันออกแบบหลายหน่วยงานมากกว่าจะได้ตรงนี้มาค่ะซึ่งพอทำเสร็จแล้วเนี่ยทางพวกแบบหลายที่แบบมาดูงานอันนี้กันเยอะมากเลยใช่ภูมิใจนำเสนอมากให้คนอื่นมาดูงานได้เลยนะคะเพราะว่ามันสาดแสงขึ้นมาเป็นแบบ10แสงได้เลยแล้วก็แพทเทิร์นของไฟที่เป็นกลิตเตอร์ทั้งหมดตรงนี้มันจะเป็นแบบหลาย10แพทเทิร์นที่แบบว่าเราฉายตั้งแต่ตอนเย็น18:30ไปจนถึงเที่ยงคืนนะคะจะเป็นแบบแต่ละช่วงแต่ละ15 นาทีอะไรเงี้ยมันจะไม่เหมือนกันไล่ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ